In a court case, attorneys they want to find an eyewitness. ในส่วนของการที่จะมองหรือการเห็นประจักษ์ด้วยตาเป็นคำพยานด้วยตา Because eyewitnesses carry more credibility. การมองเห็นด้วยตามันเป็นในการที่จะสร้างความสามารถในการที่จะเป็นพยาน John gives us his testimony of the events that he witnessed during Jesus' life. จอห์นก็เป็นพยานในสิ่งที่เขาได้เห็นได้สัมผัสด้วยตาของเขาในสิ่งที่พระเยซูทรงกระทำ We call it the Gospel of John. เราจะเห็นว่าเป็นหนังสือเขาเรียกว่าพระกิตติคุณยอห์น But that's his testimony. นั่นเป็นคำพยานของเขาของท่านยอห์น He proclaims that Jesus Christ is the way, the truth, and the life. และเขาได้พยานประกาศถึงว่าพระเยซูคริสต์เป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิต He shares great news of great joy. ครับพูดถึงในเรื่องของความชื่นชมยินดียิ่งใหญ่ความชื่นชมยินดีในชีวิต He says there is a way to have fellowship with God again. นี่เป็นวิถีทางในการที่เราจะกลับมาที่จะมีความสัมพันธภาพกับพระเยซูคริสต์เจ้าอีกครั้งหนึ่ง You see, our sin has separated us from God. นั้นเป็นความบาปแยกเราออกจากพระเจ้า But John continues by saying, so that what we're declaring, we declare so that you may have fellowship with us. ดังนั้นยอห์นได้บอกหรือเป็นพยานเขาประกาศถึงเรื่องราวว่าเราจะได้กลับมาชีวิตมีสัมพันธภาพใหม่กับพระเจ้า Now that is fellowship as Christians. นั่นการที่เราจะมีการสัมพันธภาพนะในท่ามกลางพี่น้องในคริสเตียนด้วย But he makes it even more awesome that it's just not us hanging out together. It's not just us. ไม่ใช่เพียงแต่เราทั้งหลาย But he goes on and says, and truly our fellowship is with the Father and with his แต่ Son แน่นอน Jesus เรา Christ. มีความสัมพันธภาพกับพระเยซูคริสต์กับพี่น้องแน่นอนเรามีโอกาสในการที่จะมีสัมพันธภาพกับองค์พระบิดากับพระเจ้าพระบิดา That is amazing. นั่นเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ I've traveled around the world. ข้าพเจ้ามีโอกาสในการที่จะเดินทางไปทั่วโลก Before I was in ministry, I was a Marine in the military. ก่อนจะมาทำงานรับใช้ปฏิบัติรับใช้พระเจ้าข้าพเจ้าก็เป็นทหารมารีนเป็นทหารคล้ายๆทหารเรือใช่ไหมนาวิกโยธิน And with this ministry, I traveled quite a bit. ก็ในการทำงานพันธกิจข้าพเจ้าก็มีโอกาสในการที่จะเดินทางไปทั่ว I've been to the Middle East. I've been to Europe. ไปยุโรปไปที่ตะวันออกกลาง Been all through Asia and India. ไปอินเดียไปทั่วเอเชีย And I see a lot of different religions. ข้าพเจ้าเห็นถึงความในศาสนาที่แตกต่างกันมากมาย And what I've noticed is that religions are all man's effort to get to God. ก็ในศาสนาก็เป็นส่วนหนึ่งความพยายามของมนุษย์ที่พยายามจะไขว่คว้าหาพระเจ้า By good works or by being perfect our whole lives or trying to do some ritualistic way of living. นั่นก็มีวิถีทางพยายามทำด้วยตัวเองพยายามไขว่คว้าพยายามจะเป็นคนดีในหลายๆอย่างเพื่อที่จะได้ไขว่คว้ามาซึ่งพระเจ้า But you see, we always fall short. แต่ว่าเราก็ไม่ไปสามารถไปถึงพระเจ้าได้ Something created cannot reach up and be perfect like the Creator. เป็นบางสิ่งบางอย่างหรือว่าพระเจ้าผู้ทรงสร้างซึ่งยิ่งใหญ่มากที่เราไม่สามารถอาจเอื้อมไปถึง Christianity is the only faith where God came down to help the helpless man. แต่ว่าคริสเตียนเป็นศาสนาเดียวเท่านั้นที่จะเห็นถึงพระเจ้าผู้ทรงสร้างพระเจ้าผู้ได้เสด็จลงมาแสวงหามนุษย์ That is love. นั่นคือความรักของพระองค์ That's a God who loves you and loves me. นั่นคือพระเจ้าผู้ทรงเป็นความรักพระองค์ทรงรักท่านและพระองค์ทรงรักข้าพเจ้า He's not a God who sits up there and says, when you make it good enough, you can come be with me. ไม่ใช่ว่าโอ้พระเจ้าเพียงแต่นั่งอยู่บนบัลลังก์แล้วก็บอกโอ้ทำให้ดีทำดีแล้วก็มาถึงเรา But He's a God that says your righteousness is filthy rags. ในเป็นพระเจ้าที่พระองค์ทรงได้ประทานให้ความชอบธรรม And you'll never be good enough to be with me. เรารู้พระองค์รู้ว่าคุณไม่สามารถเป็นคนดีได้ยอดเยี่ยมจนกระทั่งที่จะมาถึงเราได้ But I love you so much that I will come be with you. แต่ว่าพระองค์ทรงบอกว่าพระองค์ทรงรักเรามากและเราจะไปอยู่กับเจ้าทั้งหลาย That is love. นั่นคือความรักนั่นคือพระเจ้าแห่งความรัก We look at John's testimony.
เราจะเห็นถึงคำพยานหรือพยานของยอห์น John started out as a fisherman. ยอห์นก็เริ่มจากการเขาเป็นคนชาวประมง We know from the book of Luke that he had a very hot temper. เราจะเห็นหนังสือลูกาบอกว่าเขาเป็นคนเลือดร้อนนะฮะใจร้อน Him and his brothers were called Boanerges by Jesus. เขาก็ได้กับน้องชายพี่ชายเขาก็ได้เรียกโดยพระเยซูคริสต์ In Luke, there was a time where he wanted to call fire down on a city because they wouldn't let him pass through. เขามีใจร้อนมากเขาบอกว่าเมื่อเห็นนะบอกว่าโอ้เรียกไฟลงมาเผาผลาญในเมืองเลย But what we see in John is that as he spent time with Jesus, เราจะเห็นว่าเมื่อยอห์นได้มาถึงพระเยซูคริสต์และเขาได้ใช้เวลากับพระเยซูคริสต์ he went through a process that we call sanctification. เขาผ่านกระบวนการของการถูกสร้างขึ้นมานะฮะ And it's a process. เป็นกระบวนการในการถูกสร้างขึ้นเมื่อเขาอยู่กับองค์ When พระ we เยซู come คริ to สต์ Christ, we're justified. เมื่อมาถึงพระเยซูคริสต์พระองค์ทรงชำระเขาให้ได้รับรอดพ้นจากความบาป And in English, it can work where you can say justified just as if I'd never done it. ก็หมายถึงการชำระให้หลุดพ้นจากความบาปหมายถึงว่าการให้สุดสิ้นเหมือนกับเราไม่เคยทำความบาปมาก่อนได้รับการชำระให้พ้นจากบาปแล้ว When we put faith in Christ, we're justified. เมื่อเราได้เอาความเชื่อของเราไว้ที่พระเยซูคริสต์ความบาปของเรานั้นได้ถูกยกออกไปหมดแล้ว But the process of sanctification is something that takes แต่ time. กระบวนการของการถูกสร้างกับพระเยซูคริสต์นั้นก็ยังคงดำเนินอยู่ And it takes time to spend with Jesus. ใช้เวลาในการที่จะในการที่จะดำเนินหรือใช้เวลากับองค์พระเยซูคริสต์ But we see as John has spent time with Jesus over his life, เมื่อเราจะเห็นว่าอาจารย์ยอห์นได้ใช้เวลาทั้งชีวิตของเขาเนี่ยอยู่กับพระเยซูคริสต์เจ้า at the end of his life, ในชีวิตในบ้านท้ายของเขา historians tell us that he had been dipped in hot tar, ในส่วนของเขานะเขาก็ถูกลงไปในโยนลงไปในเรือ banished to the island of Patmos, แล้วก็ถูกไปอยู่ในเกาะปัตตมอสใช่ไหม and in his old age, he's encouraging other believers to love one another. แล้วในเมื่อเขาอายุมากแล้วเนี่ยเขาก็ใช้เวลาชีวิตของเขาหนุนใจให้กำลังใจกับผู้คนอย่างมากมาย And so we can see his testimony. แล้วจะเห็นถึงคำพยานของเขา Love one another. ที่จะรักซึ่งกันและกัน But that's not how he started out. นั่นเป็นสิ่งหนึ่งที่เราได้เริ่มต้น John shared the gospel message with as many people as he possibly could. อาจารย์ยอห์นก็พยายามที่จะแบ่งปันถ้อยคำพยานแล้วก็เขียนถึงผู้คนอย่างมากมายอย่างที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้ Jesus has commanded us to love our neighbors as ourselves. พระเยซูคริสต์ได้สั่งนะฮะให้เราทั้งหลายที่จะรักเพื่อนบ้านเหมือนที่เรารักตนเอง And John shared the gospel, and we have it even today. แล้วก็ในส่วนของยอห์นได้แบ่งปันในกิตติคุณเขาแม้กระทั่งในหนังสือของยอห์นแล้วก็แบ่งปันให้กับเราทั้งหลายในเวลานี้ด้วย If you had the cure for the deadliest disease in the world, would you share it? ถ้าเราจะมีโอกาสในการที่จะแบ่งปันคำพยานของเราให้กับผู้คนในโลกนี้ Would you share it freely and without seeking any profit? เราจะ Would you freely give it away? เราจะได้แบ่งปันออกไปอย่างมีอิสรภาพไหม So that thousands of other people could live. ถ้าเราแบ่งปันเราแต่ละคนนั้นแบ่งปันหรือเป็นพยานให้ผู้คนเราจะเห็นว่ามีผู้คนเป็นหมื่นเป็นเรือนแสนหรือเป็นพันที่จะมารู้จักกับพระองค์ Every man, woman, and child in this world has a problem. คนในโลกนี้ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายต่างเผชิญปัญหา We're all destined for hell because of sin. เราทั้งหลายเนี่ยถูกไปอยู่ในบึงไฟนรกเนื่องจากเราทั้งหลายอยู่ในความบาป But there is a cure through Jesus Christ. แต่ว่าในการอยู่ในพระเยซูคริสต์เจ้า And John was willing to proclaim the gospel that many, many others would live. ในส่วนของยอห์นได้เป็นพยานกับผู้คนมากมาย And as Christians, we are to be about the business of
proclaiming the gospel. ในฐานะที่เราเป็นคริสเตียนเป็นคนของพระเจ้าหน้าที่ของเราก็คือการที่เราจะเป็นพยานนำความรอดไปถึงผู้คน I'd like to share with you a short testimony of me. แล้วก็อยากจะแบ่งปันคำพยานของข้าพเจ้าให้กับพี่น้องแบบสั้นๆนะ I grew up in a Christian home. ข้าพเจ้าเติบโตในครอบครัวที่เป็นคริสเตียน But God has no grandchildren. แต่พระเจ้าก็ให้ไม่มีหลานนะฮะ And what I mean is, just because I grew up in a Christian home does not make me a Christian. เป็นเหมือนกับหลานคริสเตียนอะไรประมาณนั้นแต่ว่าagain the last Just part because I grew up in a เพราะว่า Christian home, เพราะว่าข้าพเจ้าเติบโตขึ้นในครอบครัวคริสเตียน it doesn't make me a Christian. ไม่ได้ทำให้ข้าพเจ้าเป็นคริสเตียนเป็นคริสเตียน It's an individual decision to follow Christ. แต่ว่าเป็นการตัดสินใจเฉพาะส่วนบุคคลที่เราจะตัดสินใจติดตามและรับเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์นั่นคือความ At หมาย 7 years old, I made a commitment to Christ. 17 ปีนะข้าพเจ้าก็ได้ตัดสินใจต้อนรับพระเยซูคริสต์เป็นการส่วนตัวให้พระองค์เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า And in high school, I was a good boy. ในการเรียนในไฮสคูลหรือว่ามัธยมปลายข้าพเจ้าก็เป็นเด็กดีนะฮะ I was a leader in our youth ministry at church. ก็เป็นผู้นำเหมือนกับประธานอนุชนหรือว่าเป็นกลุ่มผู้นำในอนุชนในคริสตจักร I was on the worship team. แล้วก็อยู่ในร่วมกับทีมนมัสการ We would do these events in our city called the Gathering. ก็ทำกิจกรรมนะฮะในเมืองในชุมชนรวมผู้คน And it's where all the youth of the Christian youth would come together and pray and นำเอากลุ่มอายุชนผู้นำอนุชนมาร่วมกันอธิษฐานเผื่อเมืองทำกิจกรรม